คลิปนี้ไอรีนจะพาเพื่อนๆไปดูดอกเดซี่บานริมทะเลเกาหลีช่วงพระอาทิตย์ตกโอ้ยมันสวยมากวิวเหมือนในซีรีส์เลยในคลิปเนี่ยไอรีนไปช่วงกลางเดือนพฤษภาดอกเดซี่ยังบานไม่เต็มที่แต่ก็มีบ้างแล้วอากาศกำลังดีเลยค่ะประมาณ20องศาส่วนสถานที่เนี่ยชื่อพยอนซานมาชิลกิลน่าจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่เพราะว่าคนน้อยไม่น่าจะถึง10คนสงบมากเลยค่ะไอรีนเห็นคู่รักที่เขาตั้งกล้องมือถือถ่ายวิดีโอเอาไว้แล้วผู้ชายก็อุ้มผู้หญิงหมุนไปรอบๆพร้อมวิวพระอาทิตย์ตกคือมันสวยมากๆนึกว่าถ่ายพรีเวดดิ้งกันเองยังคิดอยู่ว่ารอบหน้าจะต้องจัดบ้างส่วนพิกัดดูที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ